เปิดทางได้สวัสดีอยู่กับผมท่านองค์พระก๊อตกับรายการ Thailand Adventure นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน PT ที่หนึ่งนะผมมาแวะเติมน้ำมันก่อนที่จะออกเดินทางไปสถานีตากอากาศบางปูนะครับผมไปเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนดีกว่านะไปข้างในมินิมาร์ทเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับผมก็เลยต้องข้ามฉากมาเป็นณตอนที่หลังจากที่ซื้อน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะขออนุญาตดื่มน้ำก่อนสดชื่นว่ะสดชื่นจริงๆเฮ้ยที่นี่มีสายฉีดไว้แยกนี้ไม่มีสัญญาณไฟกำกับต้องคอยมองซ้ายมองขวาตลอดคนอันตรายเลยเมื่อกี้เนี่ย อีกประมาณ 3.3 กิโลเมตรนะครับผมเป็นระยะทางที่จะถึงบางปูนะคนเลยนะครับผมไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยฮะวันนี้เป็นวันธรรมดานี่ถ้าเป็นก่อนโควิดต่อให้เป็นวันธรรมดาก็มีคนมาเที่ยวเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมต้องหาที่จอดรถก่อนนะร้านค้าแทบไม่เปิดสักร้านเลยโอ้ไม่มีใครเลยบริเวณที่ผมอยู่แทบจะไม่มีรถเลย มีแค่คันนี้คันเดียวนะครับผมนอกนั้นก็แทบจะกลายเป็นสถานที่ร้างไปแล้วอะพระเจ้าช่วยไปเดี๋ยวเราลองไปสำรวจดูอะไรบางอย่างก็แล้วกันครับผม โอ้ย
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนอะบริเวณเนี้ยแต่ไม่ด้วยรถหลายคันเลยนะครับผมผู้คนมาเที่ยวเยอะมากนะครับผมแต่วันนี้เป็นวันปกตินะครับผมไม่ใช่เป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นปกติแบบนี้หรือเปล่าแม้แต่วันเสาร์อาทิตย์จะโล่งประมาณนี้หรือเปล่าผมว่ามันต้องมีผู้คนบ้างเลยนะแบบนี้มันเหมือนเป็นสถานที่ร้างอะดูสิปกติตรงนี้จะเป็นที่ร่มนะสามารถจอดในร่มได้นี่ถึงขั้นแบบว่ากลายเป็นกลางแจ้งไปเลยอะรถผมตอนนี้ก็จอดตากแดดตรงๆไปเลยฮะแล้วตอนนั้นที่บริเวณร้านค้านู่นนะฮะไม่มีอะไรขายเลยครับผมปิดหมดเลยอะเมื่อประมาณ10 กว่าปี20 ปีที่แล้วนี่แถวนี้เยอะมากนะครับผมเมื่อก่อนพ่อกับแม่พาผมมาที่นี่บ่อยมากนะครับมาเที่ยวผู้คนก็มาเที่ยวที่นี่เป็นจำนวนมากนะครับผมครั้งล่าสุดตอนนั้นผมมาช่วงก่อนเกิดระบาดโควิดใหม่ๆนะผมใช้วิธีเดินนะตอนนั้นผมยังไม่มีรถส่วนตัวแบบนี้นะเฮ้ยอีแมงวัดผมเดินมาจากนู่นน่ะน่าจะเป็นวัดศรีจันทร์หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้เดินประมาณ20 นาทีประมาณ2 กิโลเมตรได้นะหรือประมาณ1 กิโลเมตรกว่าแหละเดินแล้วมาตามบริเวณเนี้ยนะผมบริเวณเนี้ย แล้วระหว่างที่ผมเดินมาเนี่ยก็จะมีพวกผู้คนวิ่งออกกำลังกายช่วงนั้นก็ประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะก็จะมีผู้คนมาเริ่มวิ่งออกกำลังกายแล้วที่นี่ก็เป็นสถานที่ราชการด้วยนะครับผมนะมีทหารคอยเฝ้าอยู่หลายจุดอยู่นะเหมือนคลองเลย หรือว่าน้ำท่วม เฮ้ยไหลเหมือนแม่น้ำเลยอะมองจากบริเวณนู้นนะจากตรงนู้นแล้วก็มายังบริเวณเนี้ยเหมือนแม่น้ำเลยอะผมคิดว่าจะเป็นน้ำที่ท่วมมาจากป่าชายเลนตรงนู้นแน่เลยนะตรงนั้นเห็นท่อน้ำนี่เป็นสีฟ้าผมไม่รู้ว่ากล้องถ่ายเห็นหรือเปล่าน่าจะมีสัตว์น้ำอยู่บริเวณนี้บ้างนะ เป็นยังไงวะเราขออนุญาตเท้าจุ่มน้ำแป๊บหนึ่งจะเป็นยังไงโอ้ยแมงโอ้ยน้ำร้อนมากเชี่ยน้ำร้อนมากเลยอะพอผมเอาเท้าจุ่มน้ำปุ๊บโอ้ยร้อนมากขอขึ้นก่อนผมคิดว่าคงไม่มีสัตว์น้ำมาอยู่บริเวณนี้แน่น้ำร้อนขนาดนี้คงตายพวกปลากุ้งหอยปูปลาก็ต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นหมดแหละคงไม่มาอยู่บริเวณนี้หรอก เมื่อกี้ผมลื่นสะดุดตรงบริเวณนี้นะเฮ้ยคนละส่วนไม่ใช่ตรงนี้มันต้องเป็นตรงนี้รถโอ้โหเฮ้ยขึ้นได้ไหมขับได้ไหมเฮ้ยเหมือนล้อมันจมถอยหลังมาก่อนครับผมเมื่อกี้ผมสะดุดบริเวณนี้นะ เกือบหกล้มแล้วไงเกือบเสื้อเปื้อนแล้วไงเมื่อกี้รองเท้าเปื้อนผมยังเอาเท้าไปจุ่มน้ำเมื่อกี้ได้นะ เดี๋ยวพวกเราลองไปสำรวจบริเวณนู้นดีกว่านะไปบริเวณนี้เป็นที่สำหรับจอดมอเตอร์ไซค์นะโอ้เป็นที่ร่มให้เลยเนี่ยดูดิแต่ว่าที่จอดรถยนต์กับเป็นที่โล่งแจ้ง ตอนนี้รถของผมกำลังจะกลายเป็นเท้าอบแล้วนะผมก็กำลังจะโดนย่างสดๆอยู่ในรถนี่แหละ อ
มองไปมองมาตอนแรกผมนึกว่ากิโยตินที่เอาไว้ประหารหัวมนุษย์ อ้อล็อกเข้าได้ไหมอะเข้าไม่ได้ล็อกครับผมแต่ว่ายังดียังมีร้านอาหารตามสั่งเปิดอยู่บ้างอะ นอกนั้นเงียบหมดเลยอะเมื่อก่อนของขายเยอะนะตอนที่ผมมาทำรายงานสมัยที่เรียนในมหาวิทยาลัยอะผมก็มากันตรงนี้แหละมาทำการปลูกป่าชายเลนบริเวณนู้นนะของกินเพียบนะแต่ตอนนี้เหรอโอ้โหตอนที่ผมขับรถเข้ามาตอนแรกก็นึกว่าปิดทำการละเพราะว่าแทบไม่มีคนเลยมันดูรกร้างยังไงไม่รู้แฮะตอนนี้ไม่เปิดเลยสักร้าน ผมคิดว่าน่าจะเปิดตามเวลาที่กำหนดแหละนะไม่งั้นคงไม่ทิ้งร่องรอยให้มาเอี่ยมขนาดนี้หรอกตรงบริเวณนู้นก็ปิด แล้วตรงบริเวณนี้ก็ปิดทั้งสองที่เลยฮะงดใช้พื้นที่ชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์ระบาดโรคโควิด -19 ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตห้ามขี่จักรยานในเส้นทางเอาจักรยานเข้าไม่ได้ต้องเดินเท้าเปล่านะ เดี๋ยวไปบริเวณสะพานสุขตาหรือสุขใจผมจะไม่ได้ ไปโอ้โหแห้งไปหมดทุกที่เลยนะครับผมแห้งไปถึงบริเวณนู้นเลยอะผมไม่รู้ว่ากล้องถ่ายเห็นไหมเพราะบริเวณนี้เป็นน้ำอยู่บริเวณนู้นนะ ที่ผมมาเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วท่วมบริเวณนี้เต็มหมดเลยฮะโอ้โหมันบ่งบอกถึงความสภาพอากาศที่ร้อนจัดถ้าตอนนี้ผมไม่ได้นำหมวกมาผิวที่ผมเคยข่าวตอนนี้กำลังจะกลายเป็นดำแล้วตอนเนี้ย บริเวณเนี้ยจะมีผู้คนมาเพ่นพ่านเป็นจำนวนมากเมื่อ2 ปีที่แล้วที่ผมเคยมาที่นี่นะแล้วเขามักจะซื้ออาหารให้กับนกนางนวลบริเวณกระต๊อบสีฟ้าตรงนู้นนะฮะ ซึ่งอาหารของนกนางนวลคือเศษหมูกรอบนะครับผมซึ่งเศษหมูกรอบเนี่ยก็มาจากโรงครัวที่ศาลาสุขใจนั่นแหละนะข้างในจะเป็นร้านอาหารนะครับผมมันเคยมีที่มาแบบนี้ก็คือนกนางนวลน่ะชอบฉบกินเศษหมูกรอบบริเวณโรงครัวที่ศาลาสุขใจนะครับผมนะแล้วคราวนี้ทางนั้นเขาก็เกิดไอเดียก็คือนำเศษหมูกรอบเนี่ยมาขายให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวซื้อแล้วก็นำหมูกรอบนั้นไปให้กับนกนางนวลได้กินนะครับผมถือว่าเป็นไอเดียในการสร้างรายได้อย่างหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีที่ขายหมูกรอบแล้วไม่มีนกนางนวลบินมาบริเวณนี้แล้วแต่ยังพอเห็นปะปายอยู่บริเวณนู้นนะเห็นอยู่ประมาณไม่กี่ตัวเองนะแต่ก็คิดว่าไม่สามารถที่จะจับภาพได้เพราะว่าอยู่ไกลเกินนะไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีนกนางนวลตอนนี้กลายเป็นสถานที่ร้างที่หนึ่งนะ
ตรงนี้เคยเป็นที่ขายหมูกรอบนะ เป็นอาหารสำหรับนกนางนวลอันโอชะ ยังพอได้ยินเสียงบ้าง ผมเคยซื้อแล้วก็ผมก็หวานหมูกรอบบริเวณนี้ จากนั้นพวกนกนางนวลก็จะบินมาฉบกินบริเวณนี้นะครับผมบางครั้งผมก็ถึงขั้นใบมือแล้วก็นำหมูเศษหมูกรอบมาไว้บริเวณนี้แล้วก็ให้นกนางนวลมากินหมูกรอบที่มือของผม ข้างในเป็นร้านอาหารนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมก็ขอไม่เข้าไปดีกว่าเพราะตอนนี้ผมไม่อยากกินอะไรต่อ ยังอิ่มตอนนี้น้ำคือปัจจัยหลักในการถ่ายวิดีโอของผมนะครับผมมีทั้งนกพิราบนี่หว่าตรงนั้นจะเป็นโรงครัวนะไอ้บริเวณที่กล้องผมแพนนะผมว่าน่าจะมาจากตรงนั้นแหละที่นกนางนวลชอบมาฉบกินเศษหมูกรอบอะ จากนั้นทางบางปูเนี่ยเขาก็เลยเกิดไอเดียนำเศษหมูกรอบที่นกนางนวลมันชอบโฉบมาขายให้กับนักท่องเที่ยว ผมว่ายังเปิดอยู่หรือเปล่าเพราะว่าแทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยอะหรือว่าอาจจะเปิดช่วงตอนเย็นก็ได้เพราะว่าตอนนี้แดดมันร้อนเอาสไปซ์ขวดหนึ่งครับผมใส่น้ำแข็งด้วยใส่ด้วยก็ได้ครับผมโอเค